พังหมดแล้วกรุงลงกาจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนุมานสำแดงเดชอาละวาดในกรุงลงกาจนพังพินาศไปทั้งเมืองทศกัณฐ์จะรับมือกับพญาวานอนยังไงแล้วภารกิจตามหาและช่วยเหลือนางสีดาจะสำเร็จหรือไม่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่12หนุมานถล่มกรุงลงกาครับณกรุงลงกาของพญายักษ์ทศกัณฐ์หนุมานที่เดินทางข้ามมหาสมุทรมาเพียงลำพังตอนนี้ก็มาถึงเมืองหลวงของยักษ์ได้สำเร็จแล้วและก็สืบข่าวจนได้รู้แล้วว่านางสีดาถูกนำตัวไปไว้ในสวนขวัญแต่การจะบุกเข้าไปในสวนขวัญที่มีทหารและก็เหล่ายักษ์สหัสกุมารมากถึง1,000 ตนคอยเฝ้าอยู่นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหนุมานจึงทำการแปลงกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยแอบเนียนไต่ไปตามต้นไม้เพื่อเข้าไปในสวนอย่างแนบเนียนจนกระทั่งไปถึงพับพลาของนางสีดาที่ตั้งอยู่ใต้ต้นโศกใหญ่ที่นั่นเองล่ะครับหนุมานก็ได้เห็นนางสีดาที่กำลังนั่งเศร้าอยู่โดยรอบๆนั้นก็เต็มไปด้วยนางกำนันยักษ์มากมายลิงเผือกหนุมานจึงไม่กล้าเข้าไปหานางสีดาก็เลยร่ายมนต์กำบังกายซ่อนตัวเอาไว้รอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมและในกลางดึกคืนต่อมาครับทศกัณฐ์ที่คิดถึงนางสีดาจนนอนไม่หลับก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องประโคมแหวนเพชรเต็ม10 มือขี่ราชรถมายังสวนขวัญเพื่อพยายามมาเกลี้ยกล่อมให้นางสีดายอมเป็นเมียของตนเมื่อมาถึงพลับพลาแล้วทศกัณฐ์ก็เข้าไปนั่งใกล้ๆนางสีดาเพราะเขาเนี่ยไม่อาจจะแตะเนื้อต้องตัวนางสีดาที่ร้อนเหมือนกับไฟได้พญายักษ์เนี่ยนะครับพยายามหยอดคำหวานล้อมอย่างใจเย็นพร้อมกับใส่ไฟสร้างความกังวลใจให้กับนางสีดาต่างๆนานาว่าป่านนี้พระรามคงตายไปแล้วคงไม่มาหาเจ้าหรอกยอมเป็นเมียของข้าเสียเถิดแน่นอนครับว่านางสีดาเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วแถมยังตะโกนด่าใส่พญายักษ์ไม่หยุดไม่หย่อนแต่ทศกัณฐ์ก็ไม่โกรธเลยยอมหลับหูหลับตาคลานเข่าเข้าไปก้มกราบเท้าอ้อนวอนเพื่อขอความรักจากนางสีดาแต่คนไม่ใช่ทำดีให้ตายเขาก็ไม่รักทศกัณฐ์เนี่ยนะครับถูกนางสีดาถมน้ำลายใส่พร้อมกับแช่งให้ตายไวๆจนพญายักษ์เห็นว่านางสีดาคงไม่ใจอ่อนแน่ก็เลยถอดใจร่ำลานางสีดาเพื่อกลับเข้าวังไปก่อนวันนี้แต่ก่อนที่ทศกัณฐ์จะกลับเนี่ยนะครับเขาก็พานไปตวาดใส่เหล่านางกำนันโทษว่าพวกนางเนี่ยทำไมถึงไม่ช่วยพูดให้นางสีดามีใจให้แก่ตนเองบ้างหากคราวหน้าที่เขามาจีบนางสีดาแล้วนางสีดายังใจแข็งอยู่แบบนี้ทศกัณฐ์จะฆ่าเหล่านางกำนันทิ้งให้หมดทำให้หลังจากที่ทศกัณฐ์กลับไปแล้วเหล่านางกำนันที่โดนฆ่าโทษจึงพากันมารุมต่อว่านางสีดาด้วยความโกรธแค้นพร้อมกับข่มขู่ว่าคราวหลังถ้าไม่รับรักทศกัณฐ์อีกแล้วก็พวกข้าจะรุมฉีกเนื้อถึงหนังให้ตายนางสีดาที่ได้ฟังคำขู่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็รู้สึกสิ้นหวังมากเสียอกเสียใจว่าทำไมพระรามยังไม่มาช่วยเธอกลับไปสักทีหากต้องทนรออย่างไร้จุดหมายแบบนี้ขอตายไปรอพระรามอยู่บนสวรรค์ซะดีกว่าค่ำคืนนั้นล่ะครับนางสีดาจึงแกล้งหลับตานอนรอให้เหล่านางกำนันยักษ์หลับจนหมดแล้วนางจึงลอบลงมาจากพลับพลาไปที่ใต้ต้นอโศกใหญ่เพื่อใช้ผ้าสบายผูกคอตัวเองกับต้นไม้แต่โชคดีครับที่ลิงน้อยหนุมานเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีหนุมานจึงรีบกระโจนตัวเข้าไปช่วยชีวิตนางสีดาเอาไว้ได้ก่อนจะคืนร่างเป็นพญาวานอนหนุมานแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่นางสีดาได้ฟังว่าตนเนี่ยคือทหารของพระรามที่จะมาช่วยพานางสีดาหนีออกจากเมืองยักษ์พร้อมกับมอบหลักฐานที่เป็นแหวนกับสบายที่พระรามฝากมาให้ส่งให้แก่นางสีดาได้ดูนางสีดาที่ได้เห็นแหวนกับผ้าสบายและก็ได้ทราบเรื่องที่พระรามส่งทหารมาช่วยก็ชื่นใจขึ้นมามากเลยนะครับแต่ก็ยังระแวงอยู่กลัวว่าหนุมานนั้นอาจจะเป็นยักษ์แปลงกายมาหลอกเธอหนุมานก็เลยเล่าเรื่องที่พระรามสบตากับนางสีดาผ่านช่องหน้าต่างของปราสาทในกรุงมิถิลาให้ฟังนางสีดาจึงหมดข้อสงสัยรับเอาแหวนและก็สบายมาก่อนจะร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจหนุมานเนี่ยนะครับก็พยายามปลอบนางสีดาว่าอย่าโศกเศร้าไปเลยก่อนจะเชิญให้นางขึ้นนั่งบนมือของตนเพื่อจะได้พาหอกกลับไปหาพระรามแต่นางสีดาเนี่ยกลับขอปฏิเสธครับด้วยเหตุที่กลัวว่าจะกลายเป็นข้อคอรหาเดี๋ยวยักษ์ลักมาเดี๋ยวลิงพาไปดูไม่เหมาะสมเอาเสียเลยนางสีดาที่สบายใจขึ้นมามากแล้วว่าพระรามกำลังจะยกทัพมาช่วยเธ
อจึงบอกกับหนุมานว่าจะขอรอจนกว่าพระรามจะยกทัพมาสังหารทศกัณฐ์และล้างบางวงยักษ์ให้สิ้นซากถึงตอนนั้นเธอจึงจะกลับไปกับพระรามอย่างสมศักดิ์ศรีหนุมานที่ได้ฟังแบบนั้นก็ต้องทำตามพร้อมกับขอให้นางสีดาเนี่ยอย่าคิดสั้นอีกไม่งั้นพระรามคงตรอมใจตายตามไปด้วยเมื่อเข้าใจกันแล้วหนุมานก็ร่ำลาเพื่อกลับไปแจ้งข่าวให้แก่พระรามได้ทราบต่อไปแต่ทว่าด้วยความซุกซนของหนุมานเนี่ยแหละครับหนุมานกลับคิดว่าถ้าจากไปเฉยๆมันก็หมดสนุกสิเขาควรจะฆ่าพวกยักษ์สักหน่อยเพื่อตัดกำลังศัตรูก่อนที่สงครามจะเริ่มเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วหนุมานก็ขยายร่างให้ใหญ่โตบุกไปทำลายต้นไม้ในสวนขวัญจนพังพินาศพวกยักษ์เฝ้าสวนที่เห็นลิงยักษ์มาป่วนเมืองเนี่ยนะครับก็รีบเข้าไปรุมจับแต่ก็จับหนุมานไม่ได้และก็ถูกหนุมานสังหารทิ้งจนหมดพวกยักษ์ที่รอดตายก็รีบวิ่งไปบอกเหล่าสหัสกุมารว่าตอนนี้มีลิงเผือกยักษ์กำลังอาละวาดทำลายสวนขวัญเหล่าสหัสกุมารทั้ง 1,000 ก็พากันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟรีบสั่งจัดทัพ 1,000 กองไปยังสวนขวัญแล้วเข้าไปรุมจับหนุมานกันวุ่นวายฝ่ายลิงเผือกหนุมานเนี่ยนะครับก็หลบหลีกอาวุธที่ระดมยิงเข้ามาได้อย่างว่องไวก่อนที่จะสวนกลับสังหารกองทัพยักษ์ทั้งกองทัพจนสิ้นซากในชั่วพริบตาเดียวเหล่าสหัสกุมารที่เห็นลูกน้องตายกันหมดก็พร้อมใจกันระดมยิงศรนับพันเล่มเข้าไปใส่ลิงยักษ์แต่หนุมานเนี่ยนะครับกลับใช้เพียง2 มือรวบจับเอาศรทั้งหมดนั้นไว้แล้วก็หักทิ้งเหมือนกับหักกิ่งไม้พร้อมกับหัวเราะเยาะอย่างสนุกสนานทำเอาเหล่าสหัสกุมารเนี่ยหัวร้อนหนักยิ่งกว่าเดิมรีบคว้าอาวุธของตัวเองเข้าไปต่อสู้กับหนุมานแต่ทว่าสหัสกุมารทั้งหมดเนี่ยนะครับกลับถูกหนุมานชิงอาวุธไปแล้วก็ใช้มันกลับมาย้อนไล่ตีพวกตนเองสุดท้ายนะครับสหัสกุมารทั้ง 1,000 ก็ถูกตรีเพชรของหนุมานตัดหัวจนสิ้นไม่เหลือสักตัวเดียวพวกทหารยักษ์ที่เหลือรอดเพียงหยิบมือจึงรีบวิ่งกลับไปยังกรุงลงกาเพื่อแจ้งข่าวให้ทศกัณฐ์ได้รู้ว่ามีลิงเผือกตัวหนึ่งบุกเข้ามาทำลายสวนขวัญและก็ฆ่าสหัสกุมารทั้ง 1,000 ตนตายจนหมดแล้วทศกัณฐ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากลุกขึ้นกระทืบเท้าแล้วเรียกอินทรชิตให้ยกทัพไปฆ่าลิงคลั่งตัวนั้นทันทีอินทรชิตจึงเร่งจัดทัพ5 เหล่าแล้วเคลื่อนขบวนไปยังสวนขวัญที่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ซากเมื่ออินทรชิตได้มาเห็นศพของเหล่าสหัสกุมารทั้งหลายเนี่ยก็โกรธจนตัวสั่นเลยนะครับสั่งให้กองทัพยักษ์บุกเข้าไปรุมโจมตีหนุมานทันทีแต่ก็ไม่สำเร็จหนุมานได้สังหารกองทัพของอินทรชิตลงได้อย่างง่ายดายอินทรชิตจึงแผลงศรวิเศษจำนวนมากไปใส่หนุมานแต่หนุมานกลับใช้มือของเขารวบเอาศรทั้งหมดนั้นแล้วก็หักทิ้งราวกับหักกิ่งไม้ก่อนจะเหาะเข้ามาถีบอกอินทรชิตจนตกลงจากราชรถอินทรชิตก็เลยต้องหยิบอาวุธขึ้นมาวิ่งเข้าไปต่อสู้กับหนุมานทั้งสองเนี่ยนะครับผลัดกันเหยียบอกและก็ชิงอาวุธกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครจนอินทรชิตเนี่ยเริ่มคิดว่าลิงตัวนี้มันเก่งกาจผิดวิสัยของลิงทั่วไปขนาดตอนที่ไปปราบพระอินทร์ยังไม่ลำบากขนาดนี้เลยสุดท้ายอินทรชิตจึงตัดสินใจใช้ศรนาคบาลยิงออกไปเป็นพญานาคขนาดใหญ่เลื้อยเข้าไปรัดร่างของหนุมานจนหนุมานไม่สามารถที่จะขยับตัวได้แต่หนุมานเนี่ยก็รู้ดีครับว่าแค่นี้เนี่ยมันกระจอกมากหากเขาใช้กำลังอย่างเต็มที่แล้วสะบัดตัวเต็มแรงนาคตัวนี้ก็จะขาดกระจุยอย่างแน่นอนแต่หนุมานไม่ทำครับเขาขอยอมแพ้เพื่อจะดูเชิงว่าพวกยักษ์เนี่ยจะทำยังไงต่อกับเขาอินทรชิตที่คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะแล้วก็จัดการสั่งให้พวกทหารยักษ์ใช้พวนเหล็กมัดหนุมานซ้ำอีกรอบแล้วก็ลากตัวหนุมานกลับเข้ากรุงลงกาเพื่อไปให้ทศกัณฐ์ตัดสินโทษต่อไปทศกัณฐ์เนี่ยดีใจมากชมเชยลูกชายยกใหญ่ก่อนจะสั่งให้พวกเพชฌฆาตเอาตัวลิงเผือกไปประหารชีวิตทันทีแต่ไม่ว่าเพชฌฆาตจะใช้อาวุธสารพัดแบบทั้งแหลนหลาวทวนปรีกระบองและอีกมากมายแต่มันก็ไม่ระคายผิวของหนุมานเลยในเมื่อฟันแทงไม่เข้าเพชฌฆาตจึงใช้วิธีโยนหนุมานลงไปในครกเหล็กแล้วก็ใช้สากเหล็กตำเจ้าลิงให้แหลกแต่มันก็ยังฆ่าหนุมานไม่สำเร็จครับเพราะหนุมานนั้นมีพรอยู่ยงคงกระพันคุ้มกายอยู่ทุกครั้งที่หนุมานโดนกระแทกจนตายเขาก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาได้ตลอดเพียงแค่มีลมพัดมาถูกตัวแค่นั้นจนกระทั่งหนุมานเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วครับหนุมานจึงจัดการสะบัดพวนเหล็กจนขาดแล้วก็คว้าเอาสากเหล็กมาไล่ตีพวกเพชฌฆาตจนขาหักหัวแตก
ก่อนจะทำทีท่าเป็นนั่งกอดเข่าหมดแรงปล่อยให้เหล่าเพชฌฆาตรีบกลับไปรายงานทศกัณฐ์ว่าฆ่าเจ้าลิงเผือกไม่ได้ทศกัณฐ์เนี่ยทั้งโกรธและก็ประหลาดใจนะครับว่าทำไมลิงตัวนี้ถึงฆ่าไม่ตายเขาก็เลยลองสั่งให้ควานช้างนำช้างออกไปกระทืบเจ้าลิงแต่ก็ยังไม่สำเร็จครับหนุมานสามารถที่จะหลบหลีกการกระทืบของช้างได้อย่างว่องไวก่อนจะกระโดดขึ้นไปหักคอช้างและก็ควานช้างจนตายตกไปตามกันทำเอาทศกัณฐ์ถึงกับอับจนหนทางที่จะฆ่าหนุมานให้ตายทศกัณฐ์ก็เลยเปลี่ยนใจจับตัวหนุมานมาเข้าเฝ้าแล้วเสนอกับหนุมานว่าเขาจะเลี้ยงหนุมานเอาไว้เป็นทหารรับใช้ให้มีตำแหน่งใหญ่โตแต่หนุมานเนี่ยก็ขอปฏิเสธพร้อมกับหลอกทศกัณฐ์ไปว่าตนถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้คงอยู่รับใช้ทศกัณฐ์ไม่ไหวหรอกขอให้ทศกัณฐ์ฆ่าเขาให้ตายเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องทรมานไปกว่านี้ทศกัณฐ์ก็เลยถามกลับหนุมานไปว่าแล้วจะฆ่าเจ้าได้ยังไงหนุมานจึงออกอุบายให้เพชฌฆาตเอานุ่นและก็สำลีชุบน้ำมันยางมาพันไว้ทั่วตัวของเขาตั้งแต่หัวจรดหางแล้วก็จุดไฟเผาเขาได้เลยทศกัณฐ์ที่ไม่ทันอุบายนี้ก็สั่งการให้เพชฌฆาตทำตามที่หนุมานบอกทุกประการก่อนจะจุดไฟจนลุกท่วมตัวเจ้าลิงเผือกทันใดนั้นล่ะครับหนุมานก็ดีอกดีใจกระโดดโลดเต้นนำเอาไฟบนตัวของตัวเองไปลนทั่วปราสาทตำหนักโรงช้างโรงม้าและก็บ้านเรือนของไพร่พลยักษ์เพียงแค่ชั่วอึดใจเดียวครับไฟก็ลุกไหม้ลามไปทั่วทั้งกรุงลงกาทศกัณฐ์เนี่ยตกใจมากจะดับไฟก็ดับไม่ทันแล้วต้องรีบเข้าไปอุ้มเอานางมนโทและนางอัคคีนาคมเหสีของตนขึ้นบุษบกวิเศษเหาะลงมาจากปราศาสตร์ก่อนจะพาญาติและข้าราชบริพารหนีไฟไปยังเขาสัตนาชาวเมืองยักษ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับต่างก็ตกใจหนีตายกันโอลหม่านอุ้มลูกจูงหลานคว้าข้าวของที่คว้าได้วิ่งหนีไฟกันวุ่นฝ่ายหนุมานที่เผาเมืองยักษ์จนพอใจแล้วก็สะบัดเชื้อไฟที่ติดอยู่ตามตัวออกจนหมดเหลือก็แต่ไฟที่ปลายหางของหนุมานเนี่ยแหละครับที่ยังคงลุกไหม้ไม่ยอมดับและไม่ว่าจะทำยังไงก็ดับไฟที่หางไม่ได้หนุมานจึงรีบเหาะไปยังทะเลกระโดดลงไปแช่ในน้ำดำผุดดำว่ายเพื่อจะดับไฟแต่ไฟที่หางมันก็ยังไม่ดับจนหนุมานเนี่ยอับจนหนทางครับรีบเหาะกลับไปหาพระนารถฤาษีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟังและก็ขอให้ท่านช่วยดับไฟให้หน่อยพระนารถฤาษีเนี่ยก็หัวเราะครับก่อนจะกล่าวเป็นปริศนาออกมาว่าน้ำในบ่อน้อยของเองก็มีอยู่ทำไมไม่ใช้มันดับไฟเล่าหนุมานได้ฟังแบบนั้นก็เข้าใจทันทีรีบจับหางของตัวเองมาอมไว้จนในที่สุดก็สามารถดับไฟที่หางได้สำเร็จครับจากนั้นนะครับหนุมานก็กราบขอบคุณและก็ลาพระนารถฤาษีเหาะกลับไปหากองทัพวานรที่เขาเหมติรันดังเดิมฝ่ายทศกัณฐ์ที่เฝ้ามองดูบ้านเมืองมอดไหม้อยู่บนเขาสัตนาก็โศกเศร้าอยู่พักหนึ่งก่อนจะสั่งให้ปวนาสูรเสนาบดีของตนขึ้นไปเชิญพระอินทร์และก็ทวยเทพทั้งหมดบนสวรรค์ให้ลงมาช่วยกันเนรมิตกรุงลงกาขึ้นใหม่พระอินทร์และเหล่าทวยเทพก็จำใจต้องรับคำสั่งลงมาจัดการสร้างเมืองให้ตามคำขอโดยการค่อยๆเนรมิตกำแพงเมืองหอรบโรงช้างโรงม้าและก็อาคารต่างๆให้กลับมางดงามดังเดิมทศกัณฐ์จึงได้พาบริวารกลับเข้าเมืองลงกาพร้อมกับจัดมหรสพฉลองเมืองใหม่ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับย้อนกลับมาที่หนุมานหลังจากที่กลับมาหาองคตชมภูพานและก็เหล่าไพร่พลวานรแล้วพวกเขาก็พากันร่ำลาพญานกสัมภาทีนำกองทัพกลับสู่เขาคันธมาศเพื่อรายงานภารกิจต่อพระรามที่รอข่าวจากคณะทูตอยู่นานก็ดีอกดีใจมากเลยนะครับเมื่อได้ทราบเรื่องที่หนุมานกราบทูลทั้งหมดจนกระทั่งมาถึงตอนที่หนุมานเผาเมืองยักษ์พระรามที่ได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากว่าทำไมหนุมานถึงทำเกินคำสั่งของตนสั่งแค่ให้ไปสืบข่าวทำไมถึงไปเผาเมืองเขาเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้ทศกัณฐ์โกรธแค้นและก็ทำร้ายนางสีดาได้หนุมานที่เห็นพระรามโกรธก็สำนึกผิดรีบกราบขอโทษและก็ขอให้ประหารตนเพื่อเป็นการชดใช้ความผิดแต่สุครีพและเหล่าแม่ทัพคนอื่นๆได้ช่วยกันทูลขออภัยโทษให้แก่หนุมานกันทุกคนเพราะว่าสงครามข้างหน้านั้นยังต้องอาศัยกำลังของหนุมานอยู่พระรามจึงยอมให้อภัยหนุมานเพราะถึงแม้ว่าหนุมานจะทำเกินคำสั่งแต่ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี
เมื่อทราบเส้นทางไปสู่กรุงลงกาแล้วกองทัพวานอนก็เริ่มประชุมแผนการเคลื่อนทัพทันทีโดยชมพูพานเนี่ยนะครับได้เสนอให้พระรามยกทัพไปตั้งค่ายที่เขาคันธกาลาก่อนเพราะตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้เกาะลังกาที่สุดซึ่งพระรามเนี่ยก็เห็นชอบสั่งการให้สุครีพจัดทัพคุมกำลังพล77สมุทรแล้วเริ่มออกเดินทางกันทันทีไม่นานครับกองทัพวานอนจำนวนมากมายมหาศาลก็เคลื่อนทัพมาถึงที่หมายก่อนที่สุครีพจะสั่งให้สร้างค่ายขนาดใหญ่ที่มีทั้งกำแพงคูน้ำป้อมค่ายพระพลาโรงอาหารและก็สั่งให้นิลละเอกและนิลละขันธ์ทหารเอก18มงกุฎรับหน้าที่คุมทัพไปลาดตระเวนรอบๆค่ายพร้อมกับจัดเวรเฝ้ายามอย่างหนาแน่นต่อไปทางด้านกรุงลงกาที่เพิ่งจะได้รับการบูรณะจนใหม่เอี่ยมทศกัณฐ์ก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญเช่นเคยจนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งครับขณะที่ทศกัณฐ์กำลังนอนหลับเขาก็ฝันเห็นพญาแร้งขาวตัวใหญ่บินมาจากทางทิศตะวันออกข้ามทะเลมายังหน้าลานราชวังก่อนจะมีพญาแร้งดำบินมาจากทางทิศตะวันตกเข้ามาต่อสู้กับพญาแร้งขาวอย่างดุเดือดผลก็คือพญาแร้งดำพ่ายแพ้ตกลงมาตายแล้วกลายร่างเป็นยักษ์ในมือมีกะลาใส่น้ำมันยางและก็มีไส้ตะเกียงวางอยู่แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาจุดไส้ตะเกียงจนมันสลายไปหมดก่อนที่ไฟในตะเกียงนั้นจะลุกลามจนไหม้ท่วมตัวยักษ์ทำเอาทศกัณฐ์ตกใจตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดผวาพอถึงรุ่งเช้าพญายักษ์ก็เรียกพี่เพกน้องชายให้มาทำนายฝันให้ทันทีพี่เพกจึงบอกผลทำนายกับพี่ชายอย่างซื่อตรงว่าฝันนี้เป็นรางร้ายใหญ่หลวงต่อกรุงลงกาเพราะมันจะเกิดสงครามใหญ่เผาผลาญบ้านเมืองและวงยักษ์จนหมดสิ้นและทศกัณฐ์ก็จะพ่ายแพ้ให้แก่พระรามเพราะนางสีดาทศกัณฐ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจกลัวอยู่ไม่น้อยนะครับก่อนจะถามกับพี่เพกว่าพอจะมีวิธีสะเดาะเคราะห์แก้ฝันร้ายนี้ได้หรือไม่พี่เพกเนี่ยก็สายหัวบอกว่าหนทางเดียวที่จะรอดพ้นได้ก็คือพี่ชายจะต้องตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมดับความโมโหและความลุ่มหลงในกามคุณและที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องคืนนางสีดาให้แก่พระรามไปพอพี่เพกพูดจบทศกัณฐ์ก็ดันโกรธจัดตวาดน้องชายพี่เพกว่าไอ้น้องอกตัญญูคิดจะให้กูยอมศัตรูง่ายๆเสียดายที่เกิดเป็นพี่น้องกันก่อนที่ทศกัณฐ์เนี่ยนะครับจะตัดสินใจตัดพี่ตัดน้องกับพี่เพกและก็ขับไล่พี่เพกให้ออกไปจากเมืองทันทีพร้อมทั้งริบสมบัติและนางเบญญากายผู้เป็นลูกสาวของพี่เพกเอาไว้ด้วยส่วนนางตรีชดาเมียของพี่เพกก็ให้ลดตำแหน่งไปเป็นทาสรับใช้ของนางสีดาในสวนขวัญพี่เพกที่รู้ดีถึงไฟโทสะของทศกัณฐ์ก็ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมรีบไปร่ำลาเมียและลูกสาวก่อนจะเหาะออกจากบ้านเกิดเมืองนอนไปพี่เพกเนี่ยนะครับค่อยๆเหาะข้ามมหาสมุทรพร้อมกับตัดพ้อพี่ชายไปด้วยก่อนจะไปหาที่นั่งพักแล้วใช้วิชาดูดวงดาวทำนายดวงชะตาของตนเองจนได้เห็นว่าตนเองเนี่ยยังไม่ถึงที่ตายและจะได้ทำประโยชน์ในการรับใช้พระรามต่อไปเมื่อรู้ดังนั้นพี่เพกก็ไม่รอให้เสียเวลาครับรีบเหาะข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่หนีจากกรุงลงกาบ้านเกิดเมืองนอนไปสู่เขาคันธกาลาเพื่อไปถวายตัวเข้าช่วยเหลือพระรามทำศึกต่อไปครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการบุกป่วนกรุงลงกาของพญาวานรหนุมานที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย